เล่ห์จราชนตอนที่11เฮ้ยสนใจมากไม่ได้เรื่องพิเศษต้องรีบจัดการอย่าทำพังล่ะพี่วางใจเธอมีหลานเป็นยังไงดีขึ้นหรือยังให้ตาย2 วันนี้วุ่นวายมากฉันลืมเธอไปเลยเอางี้คืนนี้นายดูให้เสร็จพรุ่งนี้ฉันค่อยคืนมีหลานนี่เป็นของที่พ่อเธอทิ้งเอาไว้ให้วางใจเธอพี่ หืม พรุ่งนี้ผมอยากไปด้วยผมมีเรื่องอยากถามเธอ ได้ งั้นไปก่อนนะ อย่าให้ดึกล่ะตอนเด็กฉันชอบกินลูกอม พ่อรู้ฉันชอบกินลูกอม พอกลับจากทำงานที่เมืองอื่น ต่อให้ยุ่งมาก ก็จะซื้อกลับมาให้ฉันกิน มีหลาน ต่อไปเราซื้อลูกอมให้คุณ อยากกินรสอะไร เราซื้อให้คุณได้หมด ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องหรอก ฉันจะรับของคุณได้ยังไง มีหลาน ครั้งก่อนคุณถูกหน่วยข่าวกรองพาตัวไป คุณเดือดร้อนเพราะเราต้องให้โอกาสเราไถ่โทษด้วย ไม่เกี่ยวกับพวกคุณเลย มีหลาน ในเมื่อเราเป็นเพื่อนกัน เห็นคุณเศร้าแบบนี้ก็รู้สึกเสียใจมาก อยากทำเพื่อคุณบ้าง ลูกอมนี้ไม่ใช่ของแพงอะไร คุณก็รับไว้เถอะ คุณมีหลาน พ่อคุณเอาของมาแค่นี้เองเหรอเขาอยู่ในเซี่ยงไฮ้มาหลายปี กลับไม่ติดความหรูหราแบบเซี่ยงไฮ้เอาของติดตัวมานิดเดียวเองเหรอ ไม่ใช่แบบนี้ พ่อของฉันเป็นคนละเอียดอ่อน อย่าเห็นว่าเขาเอาของมาน้อย แต่ของพอดีกับที่จะใช้ ดูสิ พ่อก็ยังเหมือนเดิม ชอบซ่อนแบงค์ใหม่ ในปึกแบงค์เก่า ตอนให้อั่งเปาฉันสมัยเด็กก็ทำแบบนี้ แม่ชอบพูดว่า พ่อน่ะทำเซอร์ไพรส์เก่งมากเลย แต่ว่าตอนนี้ พ่อไม่ได้ทำเซอร์ไพรส์ให้ฉัน สอดแบงค์ใหม่ในปึกแบงค์เก่า พ่อเป็นคนดีมาก ทำไมต้องทำแบบนี้กับพ่อด้วย ฉันไม่เข้าใจเลย พวกคุณเอากระเป๋านี้มาจากตำรวจเหรอคะ พวกเขาบอกไหมว่าจะจับตัวฆาตกรที่ฆ่าพ่อให้ได้ เรื่องนี้อาจค่อนข้างยากฆาตกรกล้าฆ่าคนกลางวันแสกๆแสดงว่ามั่นใจมากว่าจะไม่ถูกจับ คุณช่วยฉันได้ไหม อยากให้ผมช่วยอะไรคุณ ช่วยหาตัวฆาตกรที่ฆ่าพ่อ ขอแค่คุณหาตัวฆาตกรได้ ครึ่งชีวิตฉัน ถึงเป็นวัวเป็นม้าฉันก็จะตอบแทน ฉันสาบาน มีหลาน เราจะช่วยคุณ แต่คุณไม่ต้องตอบแทน
เพราะเราเป็นเพื่อนกัน อีกอย่างเราได้เบาะแสบางอย่างแล้ว คืนนี้พวกเราก็จะ พี่ ผมว่านะ สีหน้าคุณไม่ค่อยดี คุณพักผ่อนก่อน เรามีธุระขอตัวก่อน ไปพี่ ไปก่อนนะ ขอตัวก่อน เชิญเลยจ้าเชิญเลย ขอทานหน่อย ยินดีที่ได้พบนะค มี รั คุ บ ณมีโต๊ะอยู่นะจ๊ะ ใจจริงๆ เชิญ ที่ เล เรา ย ได้เจอกัน ค่ะ นานเลยนะครับสวยขึ้นเยอะเลย รองผบจิ้น ใช่ไหม ดื่ ล่ะ ม ค ให้ รับ คุณนะครับ ปกป้องฉางซาทำงานมีผลงาน ปกป้องประเทศชาติ เป็นหน้าที่ทุกคนดื่ม ผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันเมืองฉางซาแห่งก๊กมินตั๋งจิ้นกัวเฉียง ไม่เต้นรำเลยครับ ผมเต้นไม่เป็น วันนี้คุณแต่งตัวสวยมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างคะ สวยจังเลยครับ ไม่ได้พบ ขอโทษนะ ทานเลยนะคะเนี่ย ด้วยกันไหมครับ ส่วนธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ไม่เข้ามาทำได้ดีมาก ไปก็ไม่เคยบ้างเลยค่ะ ผมก็ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับช่วงนี้ที่ดีจริงๆเป็นงานดีที่ไม่มีปัญหาดีใจจริงๆที่ได้มานะครับนานๆทีจะได้มางานแบบนี้นะครับเนี่ยได้เปิดดีจริงๆเลยครับชนแก้วกันครับชนแก้วเลยวันนี้จะต้องมีเรื่องดีๆกันอีกแล้วแน่ ขยายธุรกิจนิด ลูกชายสองคนของหวินมู่จือใจกล้าจริง ๆ พ่อทำพลาดตอนแก่ฉาวไปทั่วเมือง ยังออกมาเจอคนได้อีก นั่นสิ ถ้าเป็นผมน่ะ คงซ่อนตัวไปนานแล้วอะ ๆไม่ทราบคุณชื่ออะไรครับ ผมสวีเหิง เท่าแก่บริษัทเหิงตา เท่าแก่สุยที่คุณพูดผมได้ยินไม่ถนัดพูดอีกครั้งได้ไหมครับ พูดได้สิ พ่อคุณขายชาติบ้านเมือง ร่วมกับศัตรู ผมเนี่ยรับไม่ได้เลยจริง ๆ ตระกูลหวินอยู่ในฉางซามา100 ปี ไม่เคยมีลูกหลานอักตันยูข่าวลือจบที่ผู้มีปัญญา แต่คุณกลับแพร่ข่าวลือเช่นเดียวกัน ผมเองก็ไม่เห็นด้วยเลยละครับ คุณชายใหญ่หวิน เรื่องนี้คุณทำได้ แต่ห้ามคนอื่นเหรอ หนังสือพิมพ์ลงข่าว นั่นใส่ร้ายพ่อคุณเหรอ หวังจริงเว้ยช่วยสร้างวงไพบูลย์ร่วมมหาเอเชียบูรพาเรื่องนี้ก็เคยลงหนังสือพิมพ์เซี่ยงไฮ้ด้วย ถ้าตามตรรกะคุณนี่ก็เป็นคำพูดมีเหตุผลสินะ คุณ คุณชายใหญ่หวิน ไม่เจอกันสักนาน ประธานจง อืม โอ้รัฐมนตรีหยางก็มา ประธานจง หนุ่มน้อยท่านนี้ คงเป็นน้องชายคุณสินะ คุณชายรองยินดีครับ เป็นคนที่มีความสามารถจริงๆอะฮะ ประธานจงชมเกินไป รัฐมนตรีหยาง หลานชายทั้งสองของนายท่านหวิน ยอดเยี่ยมจริง ๆ นะครับ ตระกูลหวินจะมีผู้สืบทอดแล้ว ยังเด็กเลยไม่รู้ความทำให้ประธานจงลำบากใจ ซิก้าอยู่หอบ ไม่หรอกครับท่าน คนพวกนี้เนี่ยขาดการอบรม คุณชายใหญ่ตำหนิพวกเขาบ้างก็ดีแล้ว อืม หืม คนนี้ใช่คนนั้นไหม หลีเมี่ยวหาน ดาราหนังกำลังดังมาก หน้าตาสวยจริง นายมีตาไหมเนี่ย ใส่ซื่อเท่ามีหลานไหม ๆ หน้าขยักขยงจัง รัฐมนตรีหยางขอตัวสักครู่ ตาม ค ส รับ บาย ค
รองผบ.จิ้น คุณลีดื่มให้คุณ1 แก้วนะครับ สวัสดีค่ะ ผมขอตัวก่อนนะครับ ดื่มที่สุดที่ว่าให้เลยครับจริงเลยครับเอาขึ้นนี่เลยครับเชิญทางนี้เลยครับเชิญเด็กๆเลยครับโอ้ยินดีที่ได้พบนะครับดีรสชาติดีมากเลยใช่ไหมครับ ช่วงนี้ก็ขึ้นลงนะครับไม่ใช่วุ่นวายมันจะมีให้ยืมสักนิดได้แหละครับไม่ได้ไม่ต่อชีวิต อาจารย์ผมไปทางนั้นนะครับ ชนแก้วครับ คืนนี้คนญี่ปุ่นอาจฉวยโอกาสที่ผมร่วมงานเลี้ยง ไปหาสมุนอาหารที่บ้าน ผมนะต้องให้คุณช่วย ช่วยแล้วได้อะไร จับได้ก็เป็นผลงานของคุณ การค้านี้ไม่คุ้มเลย ถ้าอีกฝ่ายคนเยอะ เพื่อนร่วมงานของฉันอาจจะตายได้ ถ้าจับเป็นไม่ได้ พวกเขาก็เสียสละเปล่า คุณไม่ทำก็ได้ แต่คุณจะพลาดจับกลุ่มคนญี่ปุ่น และเข้าใกล้กุญแจรหัสด้วย ๆ คุณถนัดทำการค้าที่มีลงทุน ผมก็แค่เสนอตัวเลือกแบบนี้ให้คุณ จะตกลงไหมก็เป็นเรื่องของคุณ แล้วก็ขอเตือนคุณนะ ถ้าคุณอยากเข้าร่วม อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นๆ มันไม่เป็นผลดี มีคนมา ทำอะไรนะ นี่เธอ คุณชายหวินทั้งสองหล่อมากเลย ใช่ไหมล่ะ ฉันเห็นด้วย ฉันว่าคุณชายใหญ่หวินหล่อกว่า เธอไม่เห็นเหรอ เขายิ้มแล้วมีเสน่ห์มาก ฉันชอบคุณชายรองหวินมากกว่า บุคลิกเขาดูลึกลับดีอะแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษ มีมารยาทมาก เหมือนชนชั้นสูงเลย ไปเถอะเฮ้ยเธอรู้ไหม เมื่อกี้เขายิ้มให้ฉันด้วย ดู นะ ถลงตัวเองสิ จริงวี ฮะ พยาบาลที่เสี่ยวเตาพูดถึงครั้งก่อนชื่ออะไรนะ มีร้านค่ะ ใช่ ผู้หญิงคนนี้เป็นแบบไหน ได้ยินว่าเธอนิสัยดีมาก แถมยังช่วยคุณชายทั้งสองไว้มากด้วย อืม คุณนายใหญ่ถามเรื่องนี้ทำไมคะ หงฉีอายุไม่น้อยแล้ว ฉันรู้สึกว่าถึงวัยแต่งงานแล้ว คุณนายใหญ่ คุณชายทั้งสองเป็นคนโดดเด่นหายาก เรื่องแต่งงานของเขาคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะ คุณนายใหญ่ เอ๊ะทำไมนายถึงกลับมาล่ะ นายกับหงฉีไปร่วมงานเลี้ยง เซนก็ไปไม่ใช่เหรอ คืออย่างนี้ครับ คุณชายรองให้ผมพาพวกคุณไปที่หนึ่งตามผมมาก่อนครับ ตอนนี้เหรอนี่ มาครับ อ๋ออ๋อ จับตาไว้ ถ้าเห็นใครเข้าบ้านตระกูลหวิน จับไว้ได้เลย ครับผม ผ้าห่มกับผ้าปูฉันเปลี่ยนใหม่แล้ว ส่วนห้องก็ทำความสะอาดอีกรอบ สะอาดมากค่ะ ขอบคุณประโยชน์มาก งั้นคุณไปทำงาน ถ้ามีอะไรผมค่อยเรียก อ้าวได้ค่ะ คุณนายใหญ่ ถ้าต้องการอะไรเรียกฉันได้ตลอดเลยนะคะ ได้ คุณนายใหญ่ คุณชายรองสั่งไว้ คืนนี้คุณกับจิงอีพักที่นี่ไปก่อน พรุ่งนี้เช้าก็จะมารับครับ แล้วพวกเขาล่ะ เพราะคืนนี้จะมีขโมยเข้าบ้าน แต่คุณวางใจได้ คุณชายใหญ่กับคุณชายรองไม่ได้จับโจร แต่เป็นคนอื่น พวกเขาไม่มีอันตรายครับ ได้ งั้นนายรีบกลับไป ดูพวกเขาแทนฉันด้วย ได้ครับคุณนายใหญ่ จิงอีดูแลคุณนายใหญ่ให้ดีนะ ได้ค่ะ คุณนายใหญ่ไปนั่งตรงนั้นกันค่ะ เ
ามไป โรงแรมฉางซา เริ่มแล้วขนาดกันนี่ ท่านกันเร็วเข้าไปเร็ว อย่าเบียดสิ รัฐมนตรีหยางกล่าวได้ยอดเยี่ยมครับ คิดว่าทุกคนคงคิดแบบเดียวกัน ผมเนี่ยขอเป็นตัวแทนหอการค้าฉางซาในที่นี้ โลกการค้าเรายินดีรับคำขอรัฐมนตรีหยาง ขอบริจาคเงิน ซื้อยาให้ทหารแนวหน้า ถือว่าพยายามเต็มที่เพื่อต่อต้านสงครามกับญี่ปุ่นมา เยอะขนาดนี้เลยสุดยอดเลยนะสุดยอดนะ จริงทุกท่านคงรู้แล้วว่า คุณพ่อผมเพิ่งเสีย ตามหลักพวกผมสองพี่น้องกำลังไว้ทุกข์ไม่ควรมาออกงาน แต่ตอนคุณพ่อยังอยู่สั่งสอนเราสองคนบ่อยๆ ไร้ประเทศ ไร้ครอบครัว ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์แบบไหน ต้องให้ประเทศมาก่อนครอบครัว ลูกหลานตระกูลหวิน ไม่กล้าลืมคำสอนของคุณพ่อแน่นอน ยิ่งไม่กล้าทำให้ตระกูลหวินเสื่อมเสีย คืนนี้ขอใช้โอกาสนี้ ผมเป็นตัวแทนตระกูล ขอแสดงน้ำใจ แก่ทหารแนวหน้า หวังว่านี่จะช่วยให้ทหารแนวหน้า ผ่านฤดูหนาวปีนี้ไปได้ และขอให้ทุกท่าน มีค่ำคืนที่มีความสุข ตระกูลหวินมีผู้สืบทอดแล้ว ใช่แล้ว ตระกูลอินปักหลักอยู่ที่ฉางซามาเป็นร้อยปี มีเหตุผลอยู่ เพราะวิถีของครอบครัวที่ดีทำให้พวกเขามีรากฐานที่มั่นคง คุณลีล่ะไหนคุณบอกว่าจะจัดให้พวกเรามีค่ำคืนที่สวยงามด้วยกันรองผบ.จิ้นอย่ารีบร้อน คุณลีนะอาจอายแล้วก็ไปแอบ คุณวางใจได้ ผมจะไปตามเธอออกมาเดี๋ยวนี้ อย่ารีบร้อนเลย รีบไปสิแล้วก่อนนะคะ โชคดีครับ โชคดีค่ะ ช่วยกัน ค่อยๆค่ะ โชคดีนะโชคดีโชคดีครับเป็นทางปลอดภัยนะครับ รีบขึ้นมาซิ ไปเยี่ยมใหม่นะ พี่รับผมตรงนั้นนะ เฮ้ยมีอะไรเหรอทำอะไรกัน ระวังตัวด้วย
เสมอกัน เสมอกันอะไร บัญชีเก่าที่คุณขัดขวางภารกิจฉันตั้งแต่นี้ไปเราหายกัน ผมไปขวางคุณทำภารกิจตอนไหน คุณนี่จริง ๆ เลย อย่างน้อยก็เป็นบุญคุณนะ พูดมากอยู่ได้ ใครให้คุณช่วย ไม่อยากทำก็ไม่ต้อง ยุ่งไม่เข้าเรื่อง สายลับญี่ปุ่นคุโดฮิจิโกะชื่อรหัส กุยเชอร์ คืนนี้คุณน่ะ ส่งคนไปบ้านวินเหรอ คุณคิดจะไปเอาสมุดรหัสของวินหงเซินเหรอ โง่สิ้นดิ ของสำคัญแบบนี้เขาจะเก็บไว้ที่บ้านเหรอ ผมก็แค่อยากลองเสี่ยงดู ถ้าหาเจอก็ดี ถ้าไม่เจอก็จะได้กำจัดคุณนายใหญ่ตระกูลวินนั่นซะ แล้วจะทำให้วินหงเซินจิตใจว้าวุ่น ตอนที่คุณลงมือ สมองคุณหายไปไหน พ่อของวินหงเซินเพิ่งตาย คุณเห็นเขาจิตใจว้าวุ่นไหม คนที่ส่งไปตระกูลวิน เป็นสายที่คุณเตรียมไว้เองเหรอ ใช่ เขามีค่ามาก เป็นกริดที่แฝงตัวอยู่ในหน่วยข่าวกรอง จะนำมาใช้เฉพาะเวลาที่สำคัญที่สุด คุณยกเขาให้ฉัน ต่อไป คุณไม่ต้องคุมแล้ว ไม่มีทาง เขาฟังผมแค่คนเดียว เป็นคำสั่ง ดูท่าคุณจะไม่ใส่ใจคำพูดของแม่ทัพโอกามูระ เรือลำเรือลำ วันนั้นที่หน้าบ้านคุณ ถ้าไม่เพราะคุณมาแทรกก็จับวินหงเซินได้นานแล้ว ไม่แน่ว่าอาจได้สมุดรหัสมา คุณฝันอยู่ใช่ไหม ฉันสงสัยว่า คุณเก่งพอจะดูแลเครือข่ายข่าวกรองช้างซาไหม คุณคูโด ฉันพูดผิดเหรอ คิดว่าจับตัววินหงเซินทรมานให้เขาสารภาพ เขาก็จะมอบสมุดให้คุณเหรอ อ่อนหัดเกินไปแล้ว ต่อให้ตาย เขาก็ไม่มีทางมอบสมุดรหัสให้คุณ เขาตายก็ไม่เป็นอะไร ถ้าเขาตาย สมุดรหัสก็จะไม่มีค่า ผมค่อยหาทางทำลายกุญแจ ข่าวกรองก็ถูกตัดตั้งแต่ต้นตอ คุณนี่นะ โง่ซะจน ฉันต้องมองใหม่ คุณคิดว่าวินหงเซินจะเหมือนคุณไม่มีทางหนีเหรอ คุณแน่ใจได้ยังไง ว่าเขาไม่ให้คนอื่นเก็บสมุดเอาไว้หึ ผมโง่เหรอ มีคำโบราณของจีนพูดว่า ตอนผมเข้าวงการ คุณยังกินนมอยู่ที่บ้าน ความจริงพิสูจน์แล้ว คุณทำให้แม่ทัพโอกามุระวางใจไม่ได้ ไม่งั้นเขาคงไม่ส่งฉันมาหรอก ได้สิ ผมก็อยากเห็นวิธีการของคุณคุโดสักหน่อย คุณน่าจะพลิกสถานการณ์ลำบากของเราได้ในคราวเดียว คุณมั่นใจเรื่องสมุดรหัสแล้วสินะ คุณไม่มีสิทธิ์ถามการเคลื่อนไหวของฉัน ฉันขอย้ำครั้งสุดท้าย อย่าคิดลงมือกับวินหงเซิน ห้ามมีข้อสงสัย ห้ามแอบทำอะไรลับหลัง ส่วนสายที่รอบรู้ไปทั้งหมดของคุณ ทางที่ดีให้เขาระวังตัว ช่วงนี้เขาเคลื่อนไหวบ่อยเกินไป ถ้าถูกคนของหน่วยข่าวกรองจับได้ พวกคุณถูกจัดการก็แล้วไป แต่ถ้ากระทบกับแผนครั้งนี้ มันทำให้ความพยายามทั้งหมดสูญเปล่า ขอโทษครับ ผมไม่ควรไปโรงแรมฉางซาเลย ผมยอมรับโทษทุกอย่าง ในเมื่อนายไม่ฟังคำสั่งฉัน ลงมือโดยพละการ แถมยังถูกเปิดโปงแบบนี้ แล้วจะกลับมาทำไม นายตอนนี้ ตายไปยังมีประโยชน์มากกว่าอีก ขอโอกาสผมอีกครั้งครับ ถ้านายถูกจับได้อีก ก็ไม่ต้องมีชีวิตกลับมา ออกไป
วินหงเซินกับหวนเย่หมิงไม่ได้กินหญ้าคาวาชิมะจะต้องถูกจับได้แน่ ตอนคุณลงมือก็ระวังหน่อย อย่าทิ้งจุดอ่อนไว้อีก หวนเย่หมิงกับหวินหงเซินช่วงนี้สนิทกัน นี่ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเรา นี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องห่วง ขอย้ำอีกครั้ง คุณต้องทำตามคำสั่งของฉัน ฆาตกรยืนตรงนี้แล้วยิงปืน ยิงเผาขนตายในนัดเดียว แต่คนของคุณไม่ได้ต่อต้านฆาตกรต้องเป็นคนที่เขารู้จัก เป็นฝีมือของคนใด นี่คุณสอนฉันอยู่เหรอ ใครให้เข้ามา หัวหน้า คนนี้ถูกยิงขาซ้ายค่ะ ทำสเละเทะไปหมด มีเลือดเต็มเลย ไม่เป็นมงคล ระวังคำพูดด้วย พวกเขาตายเพราะใครล่ะ คุณอย่าเข้าใจผิด พี่ผมไม่ได้หมายความแบบนั้น ที่บ้านมีคนแก่อยู่ เรื่องแบบนี้นะเป็นข้อห้ามอยู่บ้าง คนในตระกูลคุณเหมือนกันหมด หลอกใช้คนอื่นได้สบายใจ พอใช้เสร็จแล้วก็เตะออกไปอย่างไร้เมตตา ตระกูลหวินทำงานกันแบบนี้เหรอ เฮ้ย คุณไม่สบายใจผมเข้าใจ แต่นี่เกี่ยวอะไรกับตระกูลหวิน ผมหลอกใช้พวกคุณยังไง ฉันหวังว่าคุณจะจำให้ดี วันนี้เพราะคุณสายลับเหล่านี้ถึงต้องตาย ที่พวกเขาเสียสละ ผมก็เสียใจมาก แน่นอนว่า ผมจะจำชื่อพวกเขาเอาไว้ แต่ผมไม่ได้ฆ่าเขาฆาตกรคือคนญี่ปุ่น ที่มาขโมยสมุดรหัส เราต้องร่วมมือกันต่อต้านศัตรู ร่วมมือกันเหรอ แน่ใจเหรอว่าคุณทำได้ ผมก็ทำอยู่นี่ไงฆาตกรที่ฆ่าปาเกอร์ ผมให้เบาะแสไปแล้ว ยังไม่พอ ฉันอยากให้คุณบอกข้อมูลทั้งหมดที่รู้มา เวลานี้ยังไม่เหมาะสม พวกคุณมีหนอน หนอนตัวนี้ ถ้าหาไม่เจอผมไม่วางใจ พูดตามตรง คุณยังไม่เชื่อใจฉัน ผมไม่ได้ไม่เชื่อใจคุณ ผมไม่เชื่อหนอนบ่อนไส้ เขาอยู่ที่ลับคุณอยู่ที่แจ้ง ถ้าคุณไม่ระวังตัวตกหลุมพรางเข้า อย่าว่าแต่หน่วยข่าวกรอง คุณเองก็อาจจะมีอันตรายได้ ฉันบอกแล้ว ต้องมีความจริงใจ ถ้าฉันพบว่าคุณปิดบังหลักฐานสำคัญในช่วงสำคัญ ฉันจะทบทวนความร่วมมือของเราอีกครั้ง เชิญตามสบาย พวกเราต่างคนต่างสู้ ผมก็จะไม่ยอมแพ้ เงินนี้ให้ครอบครัวของพวกเขา ผมรู้ คนอย่างพวกคุณถ้าตายด้วยปืนศัตรูอาจเป็นเกียรติอย่างมากใช่ไหมล่ะฮะ แต่สำหรับครอบครัวพวกเขา นี่คือการสูญเสียเสาหลักของครอบครัวทำให้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก ให้เงินไว้เยอะหน่อย ก็ไม่เสียหาย ถูกไหม ขอบคุณ ขอตัวก่อน เรื่องดักฟังที่บ้านมีหลานเรียบร้อยไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ หัวหน้า ฉันเห็นมีหลานอ่อนแอบอบบาง แถมขี้ขลาด ตกใจซะจนถามอะไรไม่ได้เลย ไม่น่ามีปัญหามั้งคะ คนแบบนี้ถ้ามีปัญหาก็ต้องเป็นตัวละครที่โหดมาก เราจะชะล่าใจไม่ได้ ค่ะ ได้ยินว่าคุณชายหยินทั้งสองวันนี้ได้หน้าได้ตา มีหลานคนนั้นคงจะชอบพวกเขาสักคนถึงได้ปิดปากเงียบ แต่พูดจากใจจริงนะ คุณชายบ้านหยินทั้งสอง ไม่ว่าคนไหนก็ทำให้คนหวั่นไหวได้
มีคนมา ทำอะไรนะ ฉันชอบคุณชายรองหวินมากกว่า บุคลิกเขาดูลึกลับดีอะแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษมีมารยาทมาก เหมือนชนชั้นสูงเลย เธอนี่พูดไปเรื่อย ขับรถไปเถอะ ดูเหมือนฆาตกรจะระวังตัวมาก ต่อไปพวกนายต้องหาช่องโหว่อื่นแล้ว ผมมีพี่เช็คช่องทางนำเข้าซิก้ายี่ห้อพันตามห้างร้านแล้ว เมื่อคืนมีคนสูบเยอะมาก ต้องนำเข้ารถใหญ่แน่ จำไว้ ต้องสืบอย่างลับๆ ห้ามให้ฆาตกรรู้เจตนาของนายเด็ดขาด ผมรู้ครับรอทางพี่สืบได้ข่าว เราค่อยคุยเรื่องแผนการขั้นต่อไปรัฐมนตรีหยา เซลเซินนายเปิดดูสิ ของที่นายขอจากพ่อ เมื่อ2 เดือนก่อน ฉันอยู่ฮ่องกงพอดี พ่อนายเลยฝากฉันให้สั่งทำให้เขาคู่หนึ่ง เพิ่งส่งมาเมื่อ2 วันก่อน พ่อครับ หืม กระดุมแขนเสื้อสวยไหม อ๋อ พอได้ หล่อมากเลย พ่อซื้อให้ผมสักคู่สิ ใช่ว่าจะไม่ได้ แต่ต้องหลังจากแกทำภารกิจสำเร็จเอง เป็นวีรบุรุษผู้กล้าก่อนฉันจะให้เป็นรางวัล หวังว่าแกจะเป็นวีรบุรุษผู้กล้าได้ แต่ว่าตอนนี้ยังให้นายไม่ได้อ๋อคุณป้าลงมาแล้ว ตายจริง ทำไมมาแต่เช้าแบบนี้ล่ะฮะเซิน คุณย่า ฮะ วันนี้ผมตื่นเช้า เมื่อวานย่าหลับดีไหมครับ ดีมากจ้ะเอ๊ะ หูแกเป็นอะไรไป อ๋อ แค่ถลอกนิดหน่อยนะครับ เมื่อคืนมีขโมยเข้าบ้าน แล้วนี่แกสู้กับโจรเหรอ เปล่าครับ ย่าวางใจได้ ไม่ต้องตกใจนะครับ แหม อายุฉันปูนนี้แล้ว ที่หวังที่สุดคือขอให้พวกเขาปลอดภัยสงบสุข ขอแค่คนไม่เป็นอะไรก็พอนะ งั้นย่าครับ ฮะ เรากลับบ้านกันเถอะ จะกลับแล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ อืม งั้นเราขอตัวก่อนนะ ได้ครับ ขอบใจ ผมไปส่ง นะครับ แหมไม่ต้องหรอก โอ้ ตื่นเช้าจังเลยนะ อืม ทำไมไม่นอนต่ออีกหน่อยล่ะฮะ อืมอยู่กับคุณ ถึงรู้ว่าอะไรคือราตรีวสันต์แสนสั้นนัก ผอบอยจิ้นเจอสาวงามมามากมาย ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว ผู้ชายอย่างคุณ ตอนเล่นละครมีแต่คำพูดหวานๆคำพูดน่าฟังพูดแล้วไม่เสียเงินก็พูดใหญ่เลยพอความร้อนแรงผ่านไปก็ลืมได้ทันที เราผู้หญิงก็เลยลำบาก เมื่อหลงรักผิดคน ชีวิตนี้ก็จบแล้ว คุณเมี่ยวหาน วางใจได้ ผมจิ้งกัวเฉียงไม่ใช่คนแบบนั้นแน่ ความรู้สึกที่มีต่อคุณเมี่ยวหาน ฟ้าดินเป็นพยานหือ ก็ขอให้จริง เอ๊ะ นี่ก็สายแล้ว ผมต้องไปแล้วนะ เอ้า หืม ว่าไง ทำไมเหรอ คืนนี้ผมค่อยมาหาคุณ ฉันไปกับคุณดีกว่า ฮะนี่เกรงว่าจะไม่ได้ บอกฟ้าดินเป็นพยาน เรื่องเล็กแค่นี้ยังไม่ยอมให้ฉัน เฮ้ย ที่ผมทำงาน มายิงปืนก็ยิงปืนใหญ่ คุณจะตามผมไปทำไม ฉันก็อยากรู้ ฉันอยากเห็นว่ากองบัญชาการป้องกันเมืองฉางซาหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย คุณมิ่วหานแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นจริงๆผู้หญิงคนอื่นชอบซื้อเสื้อผ้า ดื่มกาแฟ ไม่ก็ไปดูหนัง แต่คุณ
กลับอยากเห็นกองบัญชาการป้องกันเมืองฉางซา แหมงั้นยอมบอกคุณก็ได้ ค่ายหนังเตรียมถ่ายหนังเกี่ยวกับการป้องกันเมืองฉางซาฉันก็อยากได้ประสบการณ์จริง ถ่ายหนังเหรอ อืม คุณคิดอะไร นี่ทำศึกต่อต้านญี่ปุ่น ไม่ใช่ให้เอาไปแสดงนะ ผอบอแหมการแสดงหนังก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจ คุณจะยืดหยุ่น สักหน่อยได้ไหม ที่แท้ คุณล่อลวงผมขึ้นเตียงก็เพื่อเรื่องนี้เหรอ บอกตามตรงไม่ได้เด็ดขาด ใครจะรู้ในหมู่พวกคุณมีสายลับของพวกญี่ปุ่นอยู่ไหม ถ้าความลับหลุดออกไปเนี่ย คุณอย่าหัวหลุดเหรอ สายลับญี่ปุ่นที่ไหนกันล่ะ คุณคิดมากแล้ว พวกเราก็แค่ถ่ายหนังเองนะเท่าแก่บอกฉันแล้ว ถ้าฉันทำสำเร็จก็จะได้เป็นนางเอก แต่ถ้าทำไม่สำเร็จแล้วก็ หมายความว่าไง ฮะ จะเอาเรื่องนี้ขู่ผมเหรอ จะบอกคุณนะ เรื่องนี้ผมเจอมาเยอะ ผมจิ้งกัวเฉียงนอนแล้วจบสนุกกันไป อย่าคิดว่าคุณเป็นดาราผู้หญิง แล้วทำอะไรก็ได้ ระวังผมจะให้คุณเป็นสายลับญี่ปุ่นฮะนี่ ไม่ต้องกลัว แค่เป็นเด็กดี ก็ไม่เป็นไรแล้วฮะ นอนเถอะ ฉันเอง เขาไม่ได้พาไปบ้าน ฉันอยากเชิงถามว่าจะไปทำงานด้วย เขาก็ระแวงทันที ลืมแผนที่ป้องกันเมืองได้ ประตูห้องทำงานไปทางไหน เขาก็ไม่บอกฉัน ดูเหมือนคนคนนี้หลอกยากนะ นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด ฉันคิดว่า เขาเริ่มสงสัยฉันแล้ว ฉันรู้แล้ว เธอกลับไปก่อนไป ได้ โรงพยาบาลทหารบาดเจ็บ คุณลุงลีฉันมารับจดหมายของแผนกค่ะ มีเก็บไว้ให้แล้ว มีหลาน เธอรักษาตัวด้วย อย่าให้ญาติที่อยู่ใต้ดินเป็นห่วง อ๋อ ขอบคุณค่ะลุงลี งั้นรีบไปทำงานเถอะ ฉันไปทำงานก่อนค่ะ ได้ ห้องทำงานหัวหน้าสาขา อยู่ตรงหน้าเธอยังปล่อยให้หนีไปได้ ถ้าไม่ใช่เพราะหวินหงเซินช่วยไว้ เธอก็คงตายไปแล้ว ขอโทษค่ะอาจารย์ ฉันบกพร่องเอง ส่งคนไปซุ่มอยู่ที่บ้านหวิน จับโจรไม่ได้ แต่กลับเสียสายลับไปหลายคนภารกิจเมื่อวานพ่ายแพ้ราบคาบ สิทธิ์ไร้ความสามารถ อาจารย์โปรดลงโทษ ฉันอยากลงโทษ แต่ทำแล้วใครจะทำงานให้ฉัน แต่ว่าหวินหงเซินทำให้ฉันต้องมองใหม่ ขนาดเรื่องคนญี่ปุ่นจะบุกบ้านเขายังคาดการณ์ได้แม่น เก่งจริงๆ คนเก่งแบบนี้ถ้าอยู่ในมือศัตรู จะน่ากลัวมาก
ฉันจะบอกให้ ที่ฉันให้ความสำคัญกับหวินหงเซินก็เพราะความไม่เอาไหนของพวกเธอสำนึกแล้วก็แก้ไขอย่าให้ฉันผิดหวังอีก ค่ะ คุณชายใหญ่เรื่องซิก้าที่คุณให้ไปสืบมีเบาะแสแล้ว พูดมา ซิก้าระดับนั้นหาซื้อได้ยากมาก ทั้งเมืองมีร้านเดียวที่มีของ ก็คือร้านลี่เฟิงจิงผินที่โรงแรมฉางซา 爱情。